นแบบจากหน้าตาลีลาอะคาเดมี่น้องอองฟองน้องกิฟต์น้องแยมน้องชิต้าน้องน้ำตาลน้องจ้าจ๋าและน้องเคเดค่ะหนูน้อยนักเดินแบบเซตที่หนึ่งผ่านไปค่ะเรามาพบกับหนูน้อยนักเดินแบบจากหน้าตาลีลาอะคาเดมี่ในเซตที่สองค่ะและคู่แรกค่ะหนูน้อยนักเดินแบบคู่ที่หนึ่งของเซตที่สองน้องเชนและน้องอะตอมค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องเชนและน้องอะตอมด้วยค่ะและคู่ที่สองของเซตที่